ครับวันนี้ผมพาทุกคนมาขุดหาไส้เดือนนะครับอันนี้ก็คือขุยไส้เดือนนะครับนี่ครับเป็นขุยไส้เดือนครับมีเยอะครับแถวนี้นี่ก็ขุยเหมือนครับนี้มันติดถนนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปขุดข้างในหน่อยครับผมตรงนี้ก็มีขุยเยอะครับอันนี้ครับบางท่านเรียกอะไรผมไม่ทราบนะครับแต่ผมเรียกขุยไส้เดือนนะครับมันจะเป็นเม็ดกลมๆนะครับขึ้นมาจากดินนะครับตรงนี้มีเยอะครับเดี๋ยวลองขุดดูครับจะเจอหรือเปล่านี่ครับเจอแล้วครับนี่ครับเจอแล้วครับผมขุดตามขุยเมื่อกี้ครับก็จะเจอครับผมไม่อยากจะโดนตัวมันเดี๋ยวโหมันมุดลงดินไปแล้วโอ้นี่ครับได้แล้วครับนี่ตัวอ้วนเลยครับผมครับเดี๋ยวขุดต่อไปครับครับเจออีกตัวแล้วครับผมจะพยายามไม่ให้โดนตัวมันขาดครับโอ้ได้แล้วนี่ครับได้อีกตัวแล้วครับตัวอ้วนเลยครับเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวผมจะขุดไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวให้ได้สักเยอะกว่านี้หน่อยครับผมนี่ครับเจออีกตัวแล้วครับที่โอ้โหโอ้นี่ครับครับวันนี้ก็ได้เยอะแล้วครับอยู่ไหนนี้ครับผมแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วครับเดี๋ยวไว้ตกปลานะครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมสไตล์สมชายนะครับวันนี้ผมก็พาทุกคนมาตกปลาหมายประตูน้ำครับต่อจากคลิปที่แล้วครับที่ผมมาหัดตีกระสูบครับผมนี้ก็จะลองมาตกปลากดครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ปลากดหรือได้ปลาอะไรครับเดี๋ยวจะให้ดูครับว่าเป็นหมายประตูน้ำครับผมนี่ครับเป็นหมายประตูน้ำครับปล่อยน้ำลงมาครับยาวไปนู่นเลยครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าวันนี้ผมจะได้ตัวหรือเปล่าครับผมโอเคครับเดี๋ยวลงมือตกกันเลยครับผมตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือก็รอลุ้นครับว่าปลาจะกินเมื่อไรครับได้แล้วครับตัวแรกตัวนิดเดียวครับเก็บแต้มไว้ก่อนครับเมื่อกี้ผมก็ใช้เหยื่อขนมปังสังขยาครับตกปลาเล็กครับเหยื่อไส้เดือนปลายังไม่กินครับผมเดี๋ยวลองใช้ตัวนี้ตกปลาเล็กไปเรื่อยๆก่อนครับระหว่างรอดูว่า
ปลาก้นหรือปลาอะไรจะมากินที่กับไส้เดือนครับผมเกี่ยวตอนไหนไม่รู้ครับโอ้เกี่ยวไส้เดือนครับนี่ปักเป้าครับผมจะออกไงครับเนี่ยยากเลยครับเมื่อกี้ปลาปักเป้าผมกล่าวว่าจะปล่อยครับแต่มีลุง2 คนครับยืนอยู่ฝั่งนู้นครับบอกไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยผมก็เลยต้องโยนเข้าปลาครับงั้นเดี๋ยวโดนลุงกดตื้อครับแล้วเองแถวนี้หรือเปล่าไม่รู้ได้อีกตัวแล้วครับอันนี้เป็นปลาอะไรครับเนี่ยตัวมันสวยมากเลยครับอันนี้เป็นปลาอะไรครับตัวมันสวยมากเลยครับน่าไปเลี้ยงตู้ครับเนี่ยตัวมันสวยมากเลยครับผมนี่ครับปลาอะไรไม่ทราบครับผมไม่รู้จักครับตัวมันสวยมากเลยครับผมจะลองไปเลี้ยงอ่างที่บ้านครับผมขาดครับนะผมไม่รู้เลยว่าปลาอะไรมันกินเมื่อกี้ผมมัวแต่ปลดปลาตัวเล็กอยู่ครับขาดไปเลยครับเดี๋ยวมีปลาตัวใหญ่ครับเนี่ยเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ทิ้งเบ็ดไว้ครับน่าเสียดาย เมื่อกี้ที่มันขาดผมมัวแต่ปลดปลาตัวสวยๆครับแต่ไม่ได้ยินคันล้มไม่ได้ยินอะไรครับมันน่าจะเป็นแบบมันมุดเข้าไปในซอกหินแล้วมันก็สะบัดแล้วมันคูดสงสัยเอ็นมันไปคูดกับหินหรืออะไรเงี้ยก็เลยคาดไปเลยน่าเสียดายครับครับงานเข้าครับลูกเมียมาตามไปไหนเนี่ยตายเอ๋ลูกเมียมาตามแล้วต้องกลับบ้านแล้วไปไหนกันไปกินข้าวเหรอไปกินข้าวแล้วโอเคครับผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับมีลูกเมียก็พี่ๆพาไปกินข้าวครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับดูมาตามมาเต็มเลย